มื้อนี้สิพามาเฮ็ดลาบหมูกันแบบบ้านๆง่ายๆอันดับแรกเตรียมหมูบดข้าวคั่วพริกป่นมะนาวผักชีต้นหอมไว้เลยได้แล้วก็เอาหมูคั่วลงโลดเปิดไฟกลางๆอย่าแห้งหลายเด้อเดี๋ยวมันสิไหม้ก่อนคั่วไปคั่วมาให้น้ำมันออกนิดๆพอหมูสุกแล้วก็ปิดไฟเลยตักหมูใส่ถ้วยเตรียมปรุงรสกันเด้อหยอดน้ำปลาลงไปพอประมาณอย่าให้เค็มหลายเนาะบีบบักนาวสดๆลงไปตามมักเลยผู้ใดมักเปรี้ยวก็ใส่หลายๆใส่พริกป่นตามใจโลดอยากแซ่บขนาดใดก็จัดไปตามด้วยข้าวคั่วหอมๆคั่วไม่ไหม้ยิ่งดีหลายคุเลให้มันเข้ากันคลุกให้ทั่วสุดท้ายก็ใส่ต้นหอมผักชีซอยพอหอมปากหอมคอคนๆให้เข้ากันเป็นแต่แซ่บคักตักใส่จานโลดพร้อมเสิร์ฟกินกับผักแตงกวาแซ่บหลายขอบคุณหลายๆเบิ่งจนจบแล้วก็อย่าลืมไปเฮ็ดกินน้ำเด้อจ้า